เขาไม่ใช่เซเลบในวงการเทคโนโลยีไม่เคยมีชื่อบนปก Forbes แต่ชายคนนี้คือผู้อยู่เบื้องหลัง AI จีนที่โลกทั้งใบเริ่มต้องจับตามองจากเด็กบ้านนอกในเมืองเล็กๆทางตอนใต้ของจีนสู่ผู้ก่อตั้งกองทุนควอนพันล้านและผู้นำทีมสร้างโมเดล AI ที่กล้าเปิดเผยซอร์สเพื่อท้าทายบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง OpenAI และ Google เขาคือเหลียงเหวินเฟิงผู้เปลี่ยนจากนักคณิตหัวกะทิสู่ผู้ผลักดันเทคโนโลยี AI แบบจีนที่ไม่ต้องก๊อปใครและไม่จำเป็นต้องมีเงินพันล้านเพื่อสร้างสิ่งยิ่งใหญ่วัยเด็กอุปนิสัยงานอดิเรกและกิจกรรมของเหลียงเหวินเฟิงวัยเด็กเกิดปี 1985 ที่หมู่บ้านมี่หลินเมืองอู่ชวนมณฑลกวางตุ้งประเทศจีนครอบครัวมีฐานะธรรมดาอยู่ในชนบทไม่มีพื้นฐานด้านเทคโนโลยีมาก่อนตั้งแต่เด็กแสดงออกถึงความใฝ่รู้ช่างสังเกตและตั้งคำถามกับสิ่งรอบตัวครูและคนรอบข้างเล่าว่าเขาเป็นเด็กที่ไม่พูดมากแต่คิดลึกเขาเริ่มสนใจคอมพิวเตอร์และคณิตศาสตร์ตั้งแต่ช่วงประถมปลายแม้จะไม่มีคอมเป็นของตัวเองในตอนนั้นอุปนิสัยเด่นรักการวิเคราะห์และการแก้ปัญหาเชิงตรรกะชอบอ่านตำราวิทยาศาสตร์และทดลองวิธีคิดใหม่ๆด้วยตัวเองเงียบขรึมมีความอดทนสูงและไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคมีความเป็นนักทดลองที่ชัดเจนแม้จะล้มเหลวก็ไม่เลิกพยายามไม่ใช่คนที่เข้าสังคมเก่งนักแต่เป็นผู้ฟังที่ดีและทำงานเป็นทีมได้ยอดเยี่ยมในกลุ่มคนที่มีเป้าหมายเดียวกันงานอดิเรกหมากล้อมโกะเล่นเป็นงานอดิเรกตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยและมองว่าช่วยพัฒนาความคิดแบบกลยุทธ์การเขียนโปรแกรมแม้จะเริ่มต้นสายแต่เขาชอบลงมือเขียนโค้ดเองเพื่อเข้าใจอัลกอริทึมอย่างลึกซึ้งอ่านหนังสือเศรษฐศาสตร์คณิตศาสตร์โดยเฉพาะเรื่องทฤษฎีเกมและพฤติกรรมตลาดฟังเพลงคลาสสิกช่วยให้เขาจดจ่อในการเขียนงานวิจัยหรือเขียนโค้ดได้ดีขึ้นเดินป่าเพื่อพักสมองจากโลกเทคโนโลยีกิจกรรมช่วงวัยรุ่นนักศึกษาระหว่างเรียนที่มหาวิทยาลัยเจ้อเจียงเขามีบทบาทในกลุ่ม AI วิจัยด้าน Image Tracking และ Object Recognition ร่วมแข่งขันการเขียนอัลกอริทึมในเวทีระดับมหาวิทยาลัยบางข้อมูลระบุว่าเขาได้รางวัลระดับประเทศด้านอัลกอริทึม Optimizer ช่วงเรียนปริญญาโทเขากับเพื่อนรวมกลุ่มกันลองทำระบบเทรดอัตโนมัติโดยใช้ AI มาวิเคราะห์พฤติกรรมตลาดหุ้นจีนประวัติการศึกษาของเหลียงเวินเฟิงระดับปริญญาตรีสาขาวิศวกรรมสนเทศและอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Information Engineering มหาวิทยาลัยเจ้อเจียงปีที่จบ 2007 ความโดดเด่นมีความสนใจในด้านสัญญาณดิจิทัลและระบบควบคุมอัตโนมัติเริ่มศึกษาเบื้องต้นเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมการประมวลผลภาพและการออกแบบวงจรระดับปริญญาโทสาขาวิศวกรรมสนเทศและการสื่อสารมหาวิทยาลัยเจ้อเจียงปีที่จบ 2010 หัวข้องานวิจัยการติดตามวัตถุ Object Tracking Algorithms ผลงานเด่นวิจัยเชิงลึกด้านคอมพิวเตอร์วิชั่นและ Machine Learning เริ่มนำ AI มาประยุกต์ใช้กับการวิเคราะห์พฤติกรรมของวัตถุเคลื่อนที่ซึ่งกลายเป็นพื้นฐานแนวคิดที่เขานำไปต่อยอดในด้านการเงินและตลาดหุ้นการเรียนรู้นอกระบบการพัฒนาตัวเองศึกษาเพิ่มเติมด้านการเงินคณิตศาสตร์เชิงคำนวณ Computational Mathematics และทฤษฎีเกมอ่านหนังสือวิชาการระดับสูงเช่น The Laws of Statistical Learning และ Deep Learning ฝึกฝนการสร้างระบบเทรดแบบอัลกอริทึมร่วมกับเพื่อนนักศึกษาตั้งแต่ช่วงเรียนโทประวัติการทำงานของเหลียงเหวินเฟิง 1. ช่วงเริ่มต้นอาชีพ 2008-2014 หลังเรียนจบปริญญาโทเขาไม่ได้เข้าสู่สายงานวิศวกรรมโดยตรงแต่รวมกลุ่มกับเพื่อนนักศึกษามหาวิทยาลัยเจ้อเจียงย้ายไปเมืองเฉิงตูเพื่อทดลองพัฒนาระบบเทรดหุ้นแบบอัตโนมัติโดยใช้ AI และอัลกอริทึมใช้เวลาหลายปีในการฝึกฝนโมเดลคาดการณ์ตลาดหุ้นและออกแบบกลยุทธ์การลงทุนเชิงปริมาณ Quantitative Strategies ช่วงนี้เป็นเหมือนห้องทดลองลับที่เขาและเพื่อนใช้เวลาศึกษาพฤติกรรมตลาดแบบไม่มีเงินทุนจากภายนอก 2. ไฮไฟเออร์ควอน 2015-2022 ร่วมก่อตั้งบริษัทไฮไฟเอคอนในปี 2015 ซึ่งเป็นกองทุนบริหารเงินลงทุนแบบควอนใช้ AI อัลกอริทึมล้วนบทบาทผู้นำด้านเทคโนโลยี CTO และหัวหน้าทีมวิจัยระบบเทรดอัตโนมัติใช้ AI วิเคราะห์ Big Data และพฤติกรรมของนักลงทุนเพื่อออกคำสั่งซื้อขายแบบเรียลไทม์ภายใน 6 ปีบริษัทกลายเป็นหนึ่งในกองทุนควอนชั้นนำของจีนมีทรัพย์สินภายใต้การบริหารกว่า 100,000 ล้านหยวนเขียนคำนำภาษาจีนให้กับหนังสือชื่อดัง The Man Who Sold the Market ชีวประวัติของจิมไซมอน 3. DCAI 2023 ถึงปัจจุบัน
ปี 2019 เริ่มสนใจวงการ AI เชิงลึกโดยเฉพาะ Large Language Models LLMs และตัดสินใจแยกทีมใหม่ก่อตั้งบริษัท DC อย่างเป็นทางการกลางปี 2023 เป้าหมายพัฒนาโมเดลภาษา AI ที่แข่งขันกับ GPT หรือ Claude โดยเน้นเปิดเผย Open Source เปิดตัวโมเดล DeepSeek เวอร์ชัน 3 และ DeepSeek R1 ซึ่งใช้ทุนต่ำแต่ได้ผลลัพธ์ใกล้เคียงกับโมเดลชั้นนำของโลกต้นปี 2025 แอป DeepSeek R1 ขึ้นอันดับหนึ่งใน App Store สหรัฐทำให้บริษัทเป็นที่จับตามองระดับโลกได้รับเชิญจากรัฐบาลจีนให้เข้าร่วมประชุมยุทธศาสตร์ชาติด้าน AI ตำแหน่งปัจจุบัน CEO และ Chief Scientist ของบริษัท DeepSeek AI เป็นผู้นำแนวคิด AI จีนต้องไม่เป็นผู้ตามตลอดไปเชื่อในพลังของการเปิดเผย Source Code วิจัยขั้นพื้นฐาน Fundamental Research เพื่อให้จีนสร้างเทคโนโลยีอย่างยั่งยืนปัญหาและอุปสรรคของเหลียงเหวินเฟิงตลอดเส้นทางชีวิตและอาชีพวัยเด็กและพื้นเพเกิดในชนบทห่างไกลกวางตุ้งขาดแคลนทรัพยากรด้านการศึกษาโดยเฉพาะเทคโนโลยีเช่นคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตต้องอาศัยการอ่านหนังสือและฝึกคิดด้วยตนเองมากกว่าการเรียนจากระบบช่วงเริ่มต้นในสาย AI และควอน 2008 ถึง 2014 ขาดทุนและล้มเหลวหลายครั้งในการทดลองสร้างระบบเทรดอัตโนมัติต้องใช้เวลาหลายปีในการลองผิดลองถูกแบบไม่มีรายได้มั่นคงช่วงนี้ถูกคนรอบข้างมองว่าหลงทางเพราะไม่ทำงานบริษัทใหญ่ไม่มีทุนสนับสนุนจากนักลงทุนในช่วงแรกต้องเขียนโค้ดและวิเคราะห์ด้วยทีมเล็กๆที่เชื่อมั่นในอัลกอริทึมช่วงบริหารไฮไฟฉวนความท้าทายในการแข่งขันกับกองทุนระดับโลกที่มีทรัพยากรและข้อมูลมากกว่าต้องใช้พลังการประมวลผลขนาดใหญ่ GPU Cluster ทำให้บริษัทต้องลงทุนฮาร์ดแวร์นับพันล้านหยวนความกดดันจากตลาดที่เปลี่ยนเร็วและผลตอบแทนที่ต้องแสดงให้เห็นตลอดเวลามีช่วงหนึ่งที่ทีมงานต้องรีบูตโมเดลใหม่ทั้งหมดหลังพบว่าอัลกอริทึมที่ใช้เริ่มล้าสมัยการสร้าง DeepSeek AI เข้าสู่ตลาด LLM ที่มีผู้เล่นระดับโลกเช่น OpenAI Google Anthropic ต้องแข่งขันด้านคุณภาพโมเดลด้วยทรัพยากรที่จำกัดกว่าใช้งบเพียง$6 ล้านในการสร้างโมเดลระดับ GPT ซึ่งต่ำกว่าคู่แข่ง 10-20 เท่าต้องอาศัยความประหยัดบวกฉลาดในการออกแบบสถาปัตยกรรมโมเดลแรงต้านภายในประเทศจีนบางฝ่ายมองว่า AI เปิดซอร์สอาจส่งผลต่อความมั่นคงหรือแข่งขันกับรัฐวิสาหกิจเหลียงต้องหาจุดสมดุลระหว่างความเปิดกว้างกับการควบคุมทางนโยบายระดับนานาชาติ DeepSeek เริ่มดังระดับโลกทำให้เกิดแรงกดดันจากผู้เล่นใหญ่ในโลกตะวันตกแอป R1 ขึ้นอันดับหนึ่งในสหรัฐจนหุ้นเทคโนโลยีตกแบบทันทีทันใดทำให้เขาและบริษัทถูกจับตามองในเชิงภูมิรัฐศาสตร์เทคโนโลยีคติและวิธีรับมือ AI จีนไม่ควรอยู่ในฐานะผู้ตามตลอดไปเหลียงเหวินเฟิงใช้หลักการโฟกัสลึกและสร้างของจริงเชื่อในพลังของคนกลุ่มเล็กที่มีวิสัยทัศน์และอุดมการณ์ร่วมกันไม่หวั่นแม้จะล้มเหลวหลายรอบขอแค่ได้เรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นหลักคิดปรัชญาและวิสัยทัศน์ในการทำงานของเหลียงเหวินเฟิง 1. เชื่อในพลังของการคิดลึก Deep Thinking มากกว่าการทำเร็ว AI ที่ดีไม่ควรเกิดจากการก๊อปปี้หรือรีสเกลก่อนเข้าใจแก่นของปัญหาเหลียงไม่เชื่อในแนวคิดทำเร็วเพื่อเป็นเจ้าแรกเขาเน้นการทำงานที่ลงลึกในระดับหลักการชอบเริ่มจากคำถามว่าอะไรคือแก่นแท้ของเทคโนโลยีนี้ก่อนเริ่มสร้างจริง 2. ความเชื่อใน Fundamental R&D จีนจะตามตลอดไปถ้ายังไม่สร้างเทคโนโลยีจากแก่นของตัวเองมุ่งเน้นการวิจัยพื้นฐานมากกว่าการใช้งานซ้ำของคนอื่นมองว่าเทคโนโลยีไม่ใช่เรื่องของการดัดแปลงแต่ต้องเข้าใจและสร้างเองได้ DeepSeek เป็นหนึ่งในบริษัทจีนไม่กี่แห่งที่ออกแบบโมเดล LLM ตั้งแต่ระดับโครงสร้างไม่เพียงแค่ไฟทูล 3. สนับสนุน Open Source และการแบ่งปันเมื่อเราเปิดให้คนอื่นใช้เราก็ได้เรียนรู้จากคนอื่นด้วยเขาเชื่อว่า Open Source ไม่ได้ทำให้จีนอ่อนแอแต่จะทำให้เกิดการเรียนรู้รวดเร็วขึ้นปล่อยโมเดลเช่น DeepSeek V3 และ R1 ให้คนทั่วไปเข้าถึงได้มองว่าเป็นแนวทางการสร้างอีโคซิสเต็มแบบมีส่วนร่วม 4. ไม่กลัวการแข่งขันระดับโลกขอแค่คุ้มค่าและเฉียบคมเราไม่ต้องใช้เงิน$100 ล้านเพื่อสร้างของดีเราแค่ต้องฉลาดกว่า DC ใช้ทุนเพียง$6 ล้านในการสร้างโมเดลที่เทียบเท่าของ OpenAI หลักคิดคือเน้น Optimization ในทุกมิติทั้ง Training Efficiency Data Efficiency และ Engineering Process ไม่หวังจะล้ม Big Tech แต่ต้องการยืนได้ด้วยฝีมือ 5. ทีมเล็กความเร็วสูงอิสระสูงเขาคัดคนเข้าทีมอย่างละเอียดเน้น Passion Thinking สไตล์มากกว่าปริญญาไม่ชอบองค์กรที่ลำดับชั้นเยอะเชื่อในทีมเล็กแต่คิดใหญ่สร้างวัฒนธรรมที่ให้ทุกคนชาเลนจ์แนวคิดของกันและกันได้เสมอวิสัยทัศน์ระยะยาวทำให้จีนมีเทคโนโลยี AI ที่ยืนได้ด้วยตนเองไม่ใช่แค่แข่งในประเทศแต่เป็นผู้เล่นระดับโลกที่สร้างมาตรฐานใหม่เปลี่ยนภาพของ AI จีนจากผู้ตามสู่ผู้ริเริ่มคำพูดสร้างแรงบันดาลใจ 1.
จีนจะไม่สามารถเป็นผู้นำด้าน AI ได้หากเรายังยืมสมองของคนอื่นมาใช้ แนวคิด เราต้องสร้างเทคโนโลยีจากสมองของตัวเองไม่ใช่พึ่งพาโมเดลต่างชาติ ใช้สื่อถึงเป้าหมายของเขาในการพัฒนา LLM แบบ Open Source 2. AI ที่ทรงพลังที่สุดไม่ได้มาจากเงินเยอะที่สุดแต่มาจากการเข้าใจลึกที่สุด สื่อถึงความเชื่อว่าความรู้และวิธีคิดที่ดีสำคัญกว่าเงินทุน DeepSeek ใช้งบเพียง$6 ล้านในการสร้างโมเดลเทียบเท่าบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ใช้มากกว่า$100 ล้าน 3. อย่ากลัวที่จะเริ่มจากศูนย์ถ้าคุณรู้ว่ากำลังสร้างอะไรที่มีความหมาย สะท้อนเส้นทางที่เขาและเพื่อนร่วมทีมเริ่มต้นจากการลองผิดลองถูกในห้องเล็กๆ กลายเป็นกองทุนควอนอันดับต้นๆของจีนและต่อยอดมาเป็น AI ระดับโลก 4. เทคโนโลยีที่แท้จริงต้องเกิดจากการสงสัยตั้งคำถามไม่ใช่การลอกเลียนแบบ เขาย้ำเสมอว่าการตั้งคำถามคือจุดเริ่มของนวัตกรรม เขาไม่สนับสนุนการตามหลังโดยไม่คิดวิเคราะห์ 5. เราไม่ได้ทำ AI เพื่อแข่งกับใครเราทำเพื่อให้คนจีนมีความมั่นใจในความสามารถของตัวเอง สะท้อนเจตนารมณ์การพัฒนา DeepSeek แบบเปิดเผยขับเคลื่อนด้วยความภาคภูมิใจในท้องถิ่น เป้าหมายคือสร้างความมั่นคงทางเทคโนโลยี ให้ประเทศคำพูดที่ทรงพลังที่สุดของเขา จีนต้องไม่เป็นผู้ตามตลอดไป